ณใจกลางทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นที่อยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์กว่า65กลุ่มจุดกำเนิดของแม่น้ำไนล์อันยิ่งใหญ่บ้านของกอริลลาภูเขาแหล่งกำเนิดของเมล็ดกาแฟที่จำหน่ายไปทั่วโลกและเป็นที่ตั้งของขุนเขาแห่งดวงจันทร์อันลี้ลับในคลิปนี้อับดุลทูบจะพาทุกคนเดินทางไปยังดินแดนที่เซอร์วินสตันเชอร์ชิลล์เคยขนานนามไว้ว่าเป็นไข่มุกแห่งแอฟริกาที่ซึ่งความงามของธรรมชาติความแข็งแกร่งของผู้คนและจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนประเทศใดในโลกติดตามได้ในยูกันดาไข่มุกแห่งแอฟริกาครับการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย Quality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในทางภูมิศาสตร์ยูกันดาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกที่เส้นศูนย์สูตรลากผ่านซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสภาพภูมิอากาศและปรากฏการณ์ทางกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ณบริเวณจุดตัดของเส้นศูนย์สูตรนักท่องเที่ยวมักจะได้ชมการสาธิตปรากฏการณ์คอริออลิสซึ่งเป็นผลจากการหมุนรอบตัวเองของโลกแรงนี้ทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่ในซีกโลกเหนือเบี่ยงเบนไปทางขวาและในซีกโลกใต้เบี่ยงเบนไปทางซ้ายการสาธิตด้วยการไหลของน้ำแสดงให้เห็นว่าน้ำในซีกโลกเหนือจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาและในซีกโลกใต้จะหมุนตามเข็มนาฬิกาขณะที่บนเส้นศูนย์สูตรซึ่งแรงคอริออลิสมีค่าเป็นศูนย์น้ำจะไหลลงในแนวดิ่งโดยไม่มีการหมุนวนซึ่งอันที่จริงนี่เป็นการสร้างกิมมิคให้กับการท่องเที่ยวมากกว่าเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเนื่องจากการไหลของน้ำในอ่างขนาดเล็กความจริงแล้วจะไม่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์คอริออลิสมากนักทิศทางการไหลนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบของภาชนะมากกว่านอกจากนี้ยูกันดายังเป็นที่ตั้งของจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของแม่น้ำไวท์ไนล์ณเมืองจินจาโดยเป็นจุดที่น้ำไหลออกจากทะเลสาบวิกตอเรียทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาเพื่อเริ่มต้นการเดินทางระยะไกลกว่า 6,650 กิโลเมตรสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนการเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักของโลกทำให้ยูกันดามีความสำคัญในเชิงอุทกวิทยาและเป็นปัจจัยสำคัญต่อความมั่นคงทางทรัพยากรน้ำของประเทศปลายน้ำหลายแห่งเช่นซูดานและอียิปต์เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมมานับพันปีและทั้งหมดนั้นมีจุดเริ่มต้นณดินแดนแห่งนี้ยูกันดาเป็นที่รู้จักจากความหลากหลายทางชีวภาพสูงเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าขนาดใหญ่5ชนิดหรือ Big Five ประกอบด้วยสิงโตเสือดาวแรดช้างและควายป่าแอฟริกันซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานหนึ่งของการท่องเที่ยวซาฟารีในแอฟริกาในอุทยานแห่งชาติควีนอลิซาเบธในเขตอิชาชามีการพบพฤติกรรมสิงโตปีนต้นไม้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์มีหลายสมมติฐานเช่นเป็นการปรับตัวเพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิสูงบนพื้นดินเพื่อหลบหนีแมลงรบกวนอย่างแมลงเซตซีหรือเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองหาเหยื่อในขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติบวินดีเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกอริลลาภูเขาเกือบครึ่งหนึ่งของโลกที่มีทั้งหมด 1,063 ตัวในปี 2024 แต่มีอยู่ที่นี่ถึง 459 ถึง 600 ตัวโดยชื่อ Impenetrable ของอุทยานแห่งชาตินี้แปลว่ายากแก่การเข้าถึงมาจากลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาสูงชันและมีพืชพันธุ์ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นการอนุรักษ์กอริลลาภูเขาในยูกันดาถือเป็นต้นแบบที่ประสบความสำเร็จโดยรายได้จากใบอนุญาตเข้าชมที่มีราคาสูงถูกนำกลับไปใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่นโดยรอบเพื่อลดแรงกดดันต่อทรัพยากรป่าไม้และสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมกับการอนุรักษ์ยูกันดามีประชากรที่ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับการรับรองในรัฐธรรมนูญยูกันดาฉบับปี 1995 อย่างเป็นทางการว่ามีอยู่ถึง 56 กลุ่มและมีการแก้ไขเพิ่มเติมในปี 2005 เป็น 65 กลุ่มแต่ละกลุ่มมีภาษาประเพณีและการแสดงออกทางศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองตั้งแต่ราชอาณาจักรโบราณอย่างอาณาจักรบูกันดาที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อน
ไปจนถึงกลุ่มชนพื้นเมืองเล็กๆที่ยังคงรักษาวิถีดั้งเดิมไว้และความหลากหลายนี้กลับไม่ได้สร้างความแตกแยกวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นสะท้อนถึงวัตถุดิบและวิถีชีวิตในแต่ละพื้นที่เช่นลวมโบเป็นเทคนิคการปรุงอาหารด้วยการนำเนื้อสัตว์หรือซอสถั่วลิสงมาห่อในใบตองแล้วนึ่งอย่างช้าๆจนสุกนุ่มและมาโทเกหรือกล้วยดิบนึ่งที่เป็นอาหารหลักและเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญในเขตเมืองมีอาหารข้างทางที่เป็นที่นิยมคือโรเล็กซ์ซึ่งเป็นการนำไข่เจียวมาห่อด้วยแป้งจัปาตีเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงและราคาไม่แพงตอบสนองต่อวิถีชีวิตที่เร่งรีบของคนเมืองนอกจากนี้การเต้นรำและดนตรียังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สำคัญและมีหน้าที่ทางสังคมที่แตกต่างกันไปเช่นการเต้นคาโดดิของชาวบากิซูและการเต้นโบโรลาของชาวอาโซลีทุกทำนองเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ตำนานและวิถีชีวิตของชาวยูกันดาในภาคเกษตรกรรมยูกันดาเป็นแหล่งกำเนิดและผู้ผลิตที่สำคัญของกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าถือเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้ให้ประเทศเป็นอันดับ 4 ของโลกรองจากเวียดนามบราซิลและอินโดนีเซียและเป็นแหล่งรายได้ของครัวเรือนหลายล้านครัวเรือนทั่วประเทศคุณสมบัติของกาแฟโรบัสต้าคือสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ระดับความสูงไม่มากทนทานต่อโรคและให้ปริมาณคาเฟอีนสูงกว่าสายพันธุ์อาราบิก้าทำให้เป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมกาแฟสำเร็จรูปและกาแฟเอสเปรสโซ่การผลิตกาแฟส่วนใหญ่มาจากเกษตรกรรายย่อยอย่างไรก็ตามเกษตรกรเหล่านี้ยังคงเผชิญกับความท้าทายจากความผันผวนของราคาในตลาดโลกซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ด้วยเหตุนี้แนวคิดด้านการค้าที่เป็นธรรมจึงเข้ามามีบทบาทโดยเป็นระบบการรับรองที่มุ่งสร้างความมั่นใจว่าเกษตรกรจะได้รับราคาขั้นต่ำที่เหมาะสมรวมถึงเงินสมทบเพิ่มเติมเพื่อนำไปใช้พัฒนาชุมชนในด้านต่างๆเช่นการศึกษาสาธารณสุขหรือโครงสร้างพื้นฐานรูปแบบการคมนาคมในเมืองโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกัมปาลามีลักษณะเฉพาะคือการใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือที่เรียกว่าโบดาโบดาโดยชื่อนี้มีรากศัพท์มาจากการขนส่งผู้คนข้ามพรมแดนในอดีตหรือ border to border ซึ่งในระยะแรกใช้จักรยานก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คล่องตัวกว่าโบดาโบดามีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจนอกระบบเป็นบริการขนส่งบุคคลและพัสดุที่เข้าถึงได้ในทุกพื้นที่และเป็นวิธีการเดินทางที่หลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดได้อย่างมีประสิทธิภาพภาคบริการนี้ยังเป็นแหล่งจ้างงานที่สำคัญสำหรับคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่ย้ายถิ่นจากชนบทเข้ามาในเมืองอย่างไรก็ตามการเติบโตอย่างรวดเร็วของโบดาโบดาก็นำมาซึ่งความท้าทายด้านความปลอดภัยบนท้องถนนการขาดการกำกับดูแลที่เป็นระบบและปัญหามลพิษทางอากาศดังนั้นการเติบโตของโบดาโบดาจึงเป็นดัชนีที่สะท้อนถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมและความท้าทายในการวางผังเมืองของยูกันดาไปพร้อมๆกันณพรมแดนด้านตะวันตกของประเทศเป็นที่ตั้งของเทือกเขารูเวนโซรีซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเทือกเขานี้เป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์ว่าขุนเขาแห่งดวงจันทร์ชื่ออันน่าพิศวงนี้มาจากนักภูมิศาสตร์กรีกโบราณที่เชื่อว่าแม่น้ำไนล์มีต้นกำเนิดจากภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะใจกลางแอฟริกาความมหัศจรรย์คือเทือกเขาแห่งนี้ตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรที่ควรจะมีอากาศร้อนแต่กลับมียอดเขาสูงที่มีธารน้ำแข็งปกคลุมอยู่ตลอดทั้งปีระบบนิเวศของเทือกเขารูเวนโซรีมีลักษณะเฉพาะแบบแอฟโรอัลไพน์ประกอบด้วยพืชพันธุ์ขนาดใหญ่ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาวเย็นและรังสีอัลตราไวโอเลตที่เข้มข้นบนที่สูงเช่นต้นโลบิเลียยักษ์ที่มีใบซ้อนกันเพื่อกักเก็บน้ำและป้องกันแกนกลางจากความเย็นและต้นเซเนซิโอที่มีลำต้นปกคลุมด้วยใบไม้แห้งเพื่อเป็นฉนวนป้องกันความร้อนปัจจุบันเทือกเขาแห่งนี้กำลังเผชิญกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และการสำรวจบ่งชี้ว่าธารน้ำแข็งบนยอดเขากำลังละลายและมีขนาดลดลงอย่างต่อเนื่องในอัตราที่น่าเป็นห่วงโดยพื้นที่น้ำแข็งลดลงจาก 6.5 ตารางกิโลเมตรในปี 1906 เหลือน้อยกว่า 1 ตารางกิโลเมตรในปี 2003 และยังสูญเสียพื้นที่ผิวเพิ่มไปอีกเกือบ 30% ระหว่างปี 2020 ถึง 2024และมีการคาดการณ์ว่าอาจจะหายไปทั้งหมดภายในไม่เกินปี 2050
ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่ชัดเจนในระดับภูมิภาคยูกันดาเป็นมากกว่าไข่มุกแห่งแอฟริกาที่ประดับไปด้วยความงามทางธรรมชาติแต่เป็นดินแดนที่ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีชีวิตที่ซึ่งอดีตปัจจุบันและอนาคตมาบรรจบกันเรื่องราวของยูกันดาท้าทายมุมมองเดิมที่เรามีต่อทวีปแอฟริกาและกระตุ้นให้ตั้งคำถามถึงความหมายที่แท้จริงของการพัฒนาและความสำเร็จบางทีไข่มุกที่แท้จริงของยูกันดาอาจไม่ได้อยู่ในทิวทัศน์ธรรมชาติหรือสัตว์ป่าแต่คือประกายความหวังในแววตาของผู้คนและเรื่องราวที่ดำเนินต่อไปในทุกจังหวะของชีวิตที่นี่